ดิฉันชื่อสายหยุดจ้าชื่อเล่นชื่อจิ๋มมาทำแว่นที่ร้านนี้นะดีมากเลยพอเดินเข้ามาปุ๊บน้องสองคนมาเปิดประตูรับแล้วเชิญนั่งไม่รังเกียจเราเลย ดีมากบริการดีมากเลยถามทุกอย่างเลยดีมากเลยไม่รังเกียจว่าจะแต่งตัวดีไม่ดีจริงจริงใจดีมากจ้ะถ้าไม่ได้ใส่แว่นอะสายตามันจะพร่ามัวมองอะไรอ่านหนังสือก็ไม่ได้แล้วเอาไปใส่แล้ว2 ปีอะมัน2 ปีแล้วมันถึงเวลาแล้วมันก็ทำแล้วดีมากเลยนี่มาทำนะเขาไม่ได้คิดตังค์ด้วยนะเราเช็ดแว่นตาให้ทำให้อย่างดีเลยเพราะแว่นตาของฉันหลุดไงเขาก็ทำให้ไม่คิดด้วย ไม่คิดตังค์ด้วย อย่าลืมมานะที่ร้านหมอแว่นตาตลาดพุทธมณฑลตลาดพุทธเนี่ยทำแล้วดีมากเลย